สวัสดีค่ะเจนนะคะวันนี้เจนจะมาสอนการติดตั้งซอฟต์แวร์ a อ t e f a n ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการอธิบายการติดตั้ง Casting Simulation Software Astefan ค่ะ ก่อนทำการ Install เราต้องล็อกอินให้เป็น Administrator ก่อน โดยเข้าไปที่ Control Panel และเข้าไปที่ Change User Account Control Setting เลื่อนแท็บลงมาล่างสุดค่ะ ถ้ายังไม่เคย Install Hasp Driver ต้องดึง Hasp Key ออกก่อนที่จะ Install ค่ะ ครั้งนี้เราจะ install จาก DVD ค่ะ ง่ายมากๆเลย ก่อน install Astefan หากมีหน้าต่างขึ้นมาแสดงว่ายังไม่เคย install Intel MPI Library และ Hasp Driver เราจึงต้อง install แต่ถ้าหากมีแล้วนะคะ จะไม่มีข้อความนี้แสดงขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เป็นการเตรียม install Intel MPI Library ค่ะ สำหรับ Astefan เวอร์ชัน 2016 ทุก User จะต้องทำการ Install Library นี้ กดที่ Extract เพื่อ Install เลือกที่ Full Installation Astefan แบบ Base Package จะมี 2 CPU License สามารถใช้เป็น 2 Core เพื่อ Simulation พร้อมกันได้ค่ะ ขั้นต่อไปเป็นการ install Hasp Driver ขั้นตอนนี้เป็นการเตรียม install Astefan ค่ะ สามารถเลือกว่าจะให้ Astefan Data อยู่ที่ไหน เพราะโดยส่วนมาก Simulation Result ไฟล์จะมีขนาดใหญ่หลายกิกะไบต์ ถ้ามี drive อื่นเพื่อเก็บ Data Simulation Result สามารถเลือกให้เป็น drive อื่นได้นะคะ แต่ครั้งนี้เราจะไม่ทำการเลือกค่ะ เพราะเป็นการสาธิตให้ดู คลิกที่ Install เพื่อทำการติดตั้งได้เลยค่ะ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วให้ไปที่ Control Panel เลือกที่ System and Security เพื่อเช็คไฟล์ WAR ดูว่ามีเครื่องหมายถูกอยู่ที่ Astefan ทั้งหมดและมาเลือกที่ Tutorial Setup ที่อยู่ใน DVD หากเราทำการรันโปรแกรมนี้นะคะ เราจะมี Tutorial Slide และ Sample Data เพื่อเอาไว้ให้ศึกษาเองได้ด้วยค่ะ บริษัทของเราดำเนินการธุรกิจเกี่ยวกับด้าน 3D Engineer นะคะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ สามารถกด Subscribe ไว้ได้นะคะ หรือกดไลค์ที่ Facebook Fanpage Asahi Transnational ค่ะ ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ